วัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ในช่วงทศวรรษ 1960 สหรัฐได้รับข้อมูลว่าโซเวียตกำลังพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่มิก 23 จึงได้วางแผนพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่สามารถต่อกรกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ได้ผลลัพธ์ก็คือการกำเนิดของเครื่องบิน F-16 Fighting Falcon และ F-15 Eagle ที่มีความคล่องตัวและความสามารถในการรบระยะประชิดที่โดดเด่นเพื่อตอบโต้กับสิ่งนี้ในปี 1969 โซเวียตได้วางแผนพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่เรียกว่า PFI โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาเครื่องบินที่มีสมรรถนะเหนือกว่า F-15 ที่สหรัฐกำลังพัฒนาอยู่และได้สั่งให้บริษัทออกแบบการบินทั้งหมดส่งข้อเสนอการพัฒนาเข้ามาโดยยาคอลิฟเสนอแผนพัฒนายักษ์ 45 มิโคยานเสนอแผนพัฒนามิก 29 และซูคอยเสนอแผนพัฒนาซู 27ในที่สุดมิก 29 ถูกเลือกให้เป็นเครื่องบินรบเพื่อต่อกรกับ F-16 ในขณะที่ซู 27 ถูกเลือกให้เป็นเครื่องบินรบเพื่อต่อกรกับ F-15 ในขณะนั้นผู้พัฒนาซู 27 ประสบปัญหาเนื่องจากข้อกำหนดด้านพิสัยการบินของกองทัพอากาศโซเวียตกองทัพอากาศโซเวียตต้องการรัศมีปฏิบัติการที่กว้างเพื่อป้องกันน่านฟ้าอันกว้างใหญ่ของประเทศเพื่อตอบสนองข้อกำหนดนี้ซู 27 จึงได้นำรูปแบบที่มีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยมและมีประสิทธิภาพแรงยกสูงมาใช้เพื่อเพิ่มพิสัยบินผลลัพธ์ก็คือซู 27 กลายเป็นเครื่องบินรบที่มีลำตัวขนาดใหญ่เพื่อบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวนมากและมีความคล่องตัวที่โดดเด่นมากซู 27 ถูกพัฒนาให้สามารถระบุและโจมตีเป้าหมายทางยุทธวิธีเช่นเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบิน AWACS ได้ด้วยตนเองโดยอาศัยพิสัยการบินที่ไกลและด้วยการออกแบบทางอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมทำให้ได้รับการประเมินว่ามีความคล่องตัวเหนือกว่าเครื่องบินรบของสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่นับคุณสมบัติด้านสเตลท์แล้วรูปทรงของเครื่องบินลำนี้ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในแง่ของแรงขับและหลักการอากาศพลศาสตร์อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือแม้ตัวเครื่องจะมีสมรรถนะทางกลที่ยอดเยี่ยมแต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับภารกิจโดยเฉพาะเรดาร์กับพัฒนาล่าช้าส่งผลให้ต้องใช้เรดาร์ N001 ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดของเรดาร์มิก 29 โดยเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเรดาร์ N001 สามารถติดตามเป้าหมายได้สูงสุด2เป้าหมายและโจมตีได้เพียง1เป้าหมายซึ่งถูกประเมินว่าจะมีปัญหาเรื่องด้านความอยู่รอดอย่างมากหากต้องปฏิบัติการเดี่ยวในสมรภูมิยุโรปดังนั้นก่อนที่ซู 27 จะถูกนำไปใช้งานจริงในปี 1983 จึงได้มีการวางแผนพัฒนาเป็นซู 27M ซูคอยได้เริ่มการพัฒนาออกแบบซู 27 ครั้งใหญ่โดยมุ่งเน้นที่การปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์และเครื่องยนต์ให้ทรงพลังมากขึ้นและได้สร้างเครื่องต้นแบบที่เรียกว่า T10M เพื่อทำการทดสอบT10M ถูกผลิตขึ้นทั้งหมด 15 ลำมีขนาดที่ส่วนหน้าของลำตัวและติดตั้งเครื่องยนต์ AL31FM ผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจสำหรับกองทัพอากาศโซเวียตจึงได้ตั้งชื่อว่าซู 27M และเตรียมการผลิตจำนวนมากอย่างไรก็ตามเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายอย่างกระทันหันในปี 1991 แผนการผลิตซู 27M ถูกยกเลิกและการผลิตได้หยุดลงที่ 15 ลำที่ผลิตเพื่อทำการทดสอบในช่วงเวลาที่วุ่นวายนี้เพื่อความอยู่รอดซูคอยจึงได้เปลี่ยนชื่อซู 27M เป็นซู 35 Super Franker และเริ่มทำการตลาดอย่างแข่งขันเพื่อขายให้กับต่างประเทศเครื่องบินรบที่เห็นในภาพนี้คือซู 27M ลำที่ 11 ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ AL31FP พร้อมหัวฉีดปรับทิศทางแรงขับสุคอยได้นำเครื่องบินลำนี้ไปจัดแสดงการบินสาธิตให้กับหลายประเทศและเครื่องบินที่ติดตั้งหัวฉีดปรับทิศทางแรงขับนี้ได้รับชื่อว่าซู 37หนึ่งในประเทศที่สุคอยพยายามขายซู 35ก็คือเกาหลีใต้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะจินตนาการได้ในช่วงสงครามเย็นในขณะนั้นเกาหลีใต้กำลังดำเนินโครงการเครื่องบินรบรุ่นถัดไปเพื่อทดแทนเครื่องบิน F4 แต่แล้วก็ตรงข้ามกับการคาดหวังของสุคอยการขายซู 35ในต่างประเทศล้มเหลวและดูเหมือนว่าจะหายไปในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ทศวรรษ 2000 เศรษฐกิจรัสเซียฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งเนื่องจากราคาน้ำมันระหว่างประเทศที่สูงขึ้นซู 35 จึงได้กลับมามีความน่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งในขณะนั้นรัสเซียได้เริ่มโครงการพัฒนาซู 57 พัฟฟาอีกครั้งซึ่งเป็นเครื่องบินรบรุ่นถัดไปที่พัฒนาขึ้นเพื่อต่อกรกับ F-22 ตั้งแต่ก่อนการล่มสลายของโซเวียต
เมื่อการพัฒนาล่าช้ากว่าที่คาดการไว้เพื่อเติมเต็มช่องว่างให้กับกองกำลังทางอากาศโครงการปรับปรุงซู 35 จึงได้เริ่มขึ้นอีกครั้งในกลางทศวรรษ 2000 โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณที่ได้รับจากการอนุมัติในปี 2002 และ 2004 บริษัทได้นำเสนอแผนการปรับปรุงซึ่งรวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินใหม่เรดาร์เครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้นและเมื่อโครงสร้างการออกแบบของซู 35 ที่พัฒนามานานมากแล้วไม่เหมาะสมกับการรองรับเทคโนโลยีใหม่จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงให้พัฒนาโครงสร้างเครื่องบินขึ้นใหม่โครงการใหม่นี้ได้รับชื่อว่า T10PM และมีชื่อรหัสอย่างไม่เป็นทางการว่าซู 35BM รุ่นที่ผลิตจำนวนมากในขั้นสุดท้ายได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่าซู 35S เมื่อเทียบกับซู 35 ลักษณะที่เด่นที่สุดคือการปรับปรุงเครื่องยนต์และเรดาร์ให้ทันสมัยขึ้นการใช้โลหะผสมไทเทเนียมจำนวนมากในลำตัวซึ่งช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องบินนอกจากนี้เพื่อลดค่า RCS เครื่องยนต์และแคนโนปีได้รับการออกแบบให้กระจายขึ้นเรดาร์มีการใช้สีเคลือบแบบสเตลบางส่วนและด้วยระบบไฟบายไวที่ได้รับการปรับปรุงทำให้สามารถติดตั้งเครื่องยนต์ที่มีหัวฉีดปรับทิศทางแรงขับใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน ALC1F1S ที่ติดตั้งหัวฉีดปรับทิศทางแรงขับดังที่เห็นในภาพสามารถเคลื่อนหัวฉีดซ้ายและขวาแยกกันได้ทำให้ซู 35S มีความคล่องตัวที่โดดเด่นและสามารถบินได้ที่มุมปะทะสูงโดยไม่เกิดการร่วงนั่นก็คือแม้ในมุมดังที่เห็นในภาพเครื่องบินสามารถเคลื่อนที่ไปในทิศทาง A ได้ทำให้สามารถหลบหลีกการโจมตีขณะที่ยังสามารถยิงอาวุธใส่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นและสามารถทำการบินกลับในมุมที่แคบกว่าซู 35S สามารถทำความเร็วได้ถึง 2.25 เท่าของความเร็วเสียงด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มี afterburner หรือเรียกว่า super cruising ซู 35S มีเพดานบินที่ 18,240 เมตรเทียบเท่ากับ F-15 และ F-22 ซึ่งสูงกว่า Super Hornet Rafale และ F-35 ประมาณ 3,048 เมตรทำให้ได้เปรียบในการรบสามารถบรรทุกน้ำมันภายในได้ 11,500 กิโลกรัมทำให้มีการบินไกลถึง 3,540 กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมถังน้ำมันภายนอกและเมื่อเพิ่มถังน้ำมันภายนอก2ถังจะบินได้ไกลสุด 4,506 กิโลเมตรนอกจากนี้การใช้ไทเทเนียมอย่างกว้างขวางในลำตัวและเครื่องยนต์ทำให้มีอายุการใช้งาน 6,000 ชั่วโมงบินและ 4,500 ชั่วโมงบินตามลำดับซึ่งยาวนานกว่าเครื่องบินรบที่ผลิตในสมัยโซเวียตอย่างมากแม้ว่าซู 35S จะไม่ใช่เครื่องบินสเตลท์แต่ด้วยการออกแบบให้กระจายคลื่นเรดาร์ที่ท่อดูดอากาศของเครื่องยนต์และทอร์นาบีรวมถึงการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ตามข้อมูลของบริษัทค่า RCS ด้านหน้าอยู่ที่ 0.7 ถึง 1 ตารางเมตรในด้านอาวุธมีปืนกล GSH-30-1 ขนาด 30 มม. และจุดติดตั้งอาวุธ 12 จุดทำให้มีความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่ยอดเยี่ยมและสามารถใช้อาวุธต่อต้านอากาศเกือบทุกชนิดที่รัสเซียพัฒนาขึ้นโดยสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศพิสัยไกลได้สูงสุด 5 ลูกและขีปนาวุธต่อต้านอากาศพิสัยกลางที่มีระบบนำวิถีแบบเรดาร์แอคทีฟได้สูงสุด 12 ลูกตัวอย่างเช่นสามารถติดตั้งขีปนาวุธ R27 และ R37 ที่พัฒนาขึ้นเพื่อโจมตีเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเครื่องบินรบอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศสำหรับเป้าหมายนอกระยะสายตาสามารถใช้ขีปนาวุธ R77M ที่มีพิสัย 160 กิโลเมตรและในการรบระยะประชิดสามารถใช้ขีปนาวุธนำวิถีอินฟราเรด R74 ที่เชื่อมต่อกับหมวกนักบินทำให้นักบินสามารถโจมตีเครื่องบินศัตรูที่อยู่ในมุม 60 องศาจากทิศทางของเครื่องบินได้เมื่อพิจารณาถึงเซ็นเซอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินการปรับปรุงที่สำคัญที่สุดเมื่อเทียบกับซู 35 รุ่นก่อนก็คือการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ L175M ซึ่งสามารถบิดเบือนคลื่นเรดาร์ของศัตรูและรบกวนการโจมตีด้วยขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเรดาร์ IRBISE แบบ Passive PESA และระบบตรวจจับอินฟราเรด OLS 35 IRST เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายข้อดีของเรดาร์ IRBISE คือสามารถตรวจจับได้ในมุมกว้างมากกว่าบวกลบ 120 องศาประสิทธิภาพของเรดาร์นี้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายทางอากาศที่มีค่า RCS 3 ตารางเมตรได้ 30 เป้าหมายที่ระยะไกลสุด 200 กิโลเมตรและเมื่อใช้ในโหมดตรวจจับแบบเจาะจงในมุมแคบสามารถตรวจจับได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร
สำหรับเป้าหมายทางอากาศที่มีค่า RCS 0.1 ตารางเมตรสามารถติดตามได้พร้อมกันสูงสุด30เป้าหมายที่ระยะ80กิโลเมตรและโจมตีได้พร้อมกัน8เป้าหมายนอกจากนี้ในโหมดโจมตีภาคพื้นเรดาร์สามารถให้ความละเอียดที่สามารถอ่านและแยกแยะวัตถุภาคพื้นที่มีขนาดเล็กกว่า1เมตรได้และสามารถติดตามเป้าหมายภาคพื้น4เป้าหมายพร้อมกันโดยโจมตีได้2เป้าหมายพร้อมกันสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินอื่นๆมีระบบควบคุมดิจิตอลแบบบูรณาการ KSU-35 ระบบนี้สามารถคำนวณน้ำหนักของเครื่องบินโดยอัตโนมัติพร้อมทั้งปรับมุมองศาระดับความสูงและความเร็วของเครื่องบินให้มีความสมดุลและเสถียรนอกจากนี้ยังมีการนำระบบนำวิถี PNA-10M711 ที่ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างมากจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันสีขนาด15นิ้วและระบบโฮโลแกรมที่ฉายบนกระจกหน้าทำให้ได้รับการประเมินว่ามีความสะดวกในการควบคุมไม่แพ้กับเครื่องบินรบของชาติตะวันตกSu-35S ได้รับการประเมินว่ามีความสามารถที่โดดเด่นแม้ในการรบแบบ BVR ด้วยความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมความสามารถในการติดตั้งอาวุธจำนวนมากและความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยในการหลบหลีกขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการกล่าวอ้างว่า Su-35S สามารถตรวจจับ F-35 ได้ก่อนด้วยเรดาร์ความถี่ต่ำเซ็นเซอร์ IRST และเรดาร์ RBIS EPESA ที่ทรงพลังแต่ก็มีการโต้แย้งว่าเทคโนโลยีเรดาร์ความถี่ต่ำไม่สามารถตรวจจับตำแหน่งของเครื่องบินสเตลได้แม่นยำพอที่จะยิงและติดตามอาวุธได้เซ็นเซอร์ IRST ที่ระยะตรวจจับที่ค่อนข้างสั้นและเรดาร์ AESA ของ F-35 มีประสิทธิภาพดีกว่า PESA ของ Su-35S ดังนั้น F-35 จึงเหนือกว่าเว้นแต่ในการรบในระยะประชิดการจะรู้ว่าการกล่าวอ้างฝ่ายใดถูกต้องนั้นต้องมีการต่อสู้จริงแบบ1 ต่อ 1แต่ในความเป็นจริงผลของการรบขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเช่นระบบป้องกันภาคพื้นที่ทรงพลังเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าการเชื่อมต่อกับระบบลาดตระเวนอื่นๆเช่นดาวเทียมระดับการฝึกของนักบินและจำนวนเครื่องบินรบที่พร้อมรบในขณะนั้นจึงไม่สามารถประเมินง่ายๆว่าเครื่องบินรบใดจะเหนือกว่ากันแต่โดยทั่วไปแล้ว Su-35S มีความเป็นเลิศอย่างมากในด้านความคล่องตัวและการต่อสู้ระยะประชิดและดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการประเมินว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทรงพลังซึ่งสามารถใช้เป็นแพลตฟอร์มบรรทุกขีปนาวุธได้เช่นเดียวกับ F-15 ของสหรัฐและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรและเป็นแฟนคลับของเครื่องบินรุ่นไหนเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ